ข่าวดีสำหรับแม่ๆทุกคนนะคะที่กำลังมองหาคลินิกขูดหินปูนสำหรับน้องหมาของเราแบบที่ไม่ต้องวางยาจะบอกว่าที่นี่เลิศมากแบบเลิศมากสามารถขูดหินปูนให้น้องหมาของเราแบบไม่ต้องวางยาอะไรเลยขูดกันให้เห็นสดๆเพียวๆเป็นห้องกระจกดูลูกเราได้ทุกอิริยาบถซึ่งเราหาคลินิกที่ไม่วางยามานานมากแล้วบุญบาปคืออยู่ดีๆ Facebook ก็เด้งขึ้นมาไม่รอช้าค่ะบึ่งไปเลยแล้วปกติน้องหมาของเราคือดุมากถ้าดูจากคลิปนะคะคุณหมอถึงก็ต้องเอาผ้าปิดหน้าไว้แยกเขี้ยวโชว์ฟันเหลืองอย่างแรงส่วนอีกตัวก็ดิ้นเก่งเป็นจิงโจ้สุดท้ายคุณหมอกำราบเรียบค่ะราคาเป็นมิตรแบบเป็นมิตรจริงๆคือสบายกระเป๋าค่ะแล้วที่สำคัญน้องหมาของเราเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะอายุ12 ปีคุณหมอใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวจากหินปูนท่วมปากคือออกมาฟันขาวกว่าคุณแม่อีกค่ะ